สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราจะมารีวิวเสียงท่อแบร์650ครับที่ได้ทำการนำท่อเดิมเนี่ยไปผ่าเอาไส้ออกนะครับแล้วก็เดินไส้ตะแกรงอัดใยแก้วใหม่นะครับแล้วก็เดินคอเป็นคอตรงนะครับไม่ผ่านหม้อพักเดี๋ยวเราลงมาชมวิธีการทำกันดูเลยนะครับว่าไส้ในมันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับท่อเดิมขั้นตอนแรกเราก็ผ่าหัวนะครับผ่าท้ายออกมานะครับเราจะเจอท่อนกลางที่เป็นไส้ย้อนไปย้อนมาอันนี้รูออกเดิมจะเป็นรูเล็กนะครับเราก็ทำการผ่าแล้วก็เชื่อมปิดรูนะครับแล้วก็เดินคอเป็นข้อตรงองศาเหมือนหม้อพักเลยนำหม้อพักออกนะครับทำการเก็บสีปัดเงานะครับรอยเชื่อมที่เราเชื่อมอันนี้จะเป็นรีวิวคลิปเสียง